ดูค่ะน้ำตกสาลิกาเขตทุ่งโพชัยตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นจะพามาดูค่ะวิวสวยๆธรรมชาติบ้านโอ้ก็สวยดีนะธรรมชาติสดสวยงามมากค่ะสวยงามมากค่ะธรรมชาติชาวบ้านเราค่ะที่อยู่เขตตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางค่ะเขตหมู่8บ้านทุ่งโพชัยตื่นเช้าจิตอาสาจะได้มาเก็บความสะอาดที่น้ำตกสาลิกาเพราะว่าคนมาเที่ยวก็เยอะถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนมาเที่ยวเยอะขยะก็มาเก็บมีไฟเก็บขยะแต่เราก็ช่วยกันรักษาทุกคนนะคะให้เก็บเป็นที่เป็นทางค่ะโอ้สวยสวยงามมากสวยงามมากอันนี้ก็เป็นป่าป่าป่าหน่อไม้แม่นบ่ก็หน่อไม้เขาปลูกเอาหรือว่าหน่อในเขาเอื่นหน่อปองหางโอ้เห็ดขั้นฝ้อยดามฝ้อยเนาะไม้ปองหางแบบนี้ตามขอบริมน้ำตกนะคะของทำจ้ะอยู่ชาวบ้านจิตอาสาผู้นำผู้ช่วยและจิตอาสาแม่บ้านได้พากันมาทำความสะอาดแต่ก่อนมันก็รกเห็นน้ำตกเป็นน้ำที่สวยงามก็มาช่วยกันรักษาค่ะมีจิตอาสามาทำทุกเช้าไปดูข้างล่างค่ะไปดูข้างล่างข้างบนจะพัฒนาไปอีกข้างบนก็ยังมีการวิวสวยแต่เรายังไม่ได้พัฒนาขึ้นไปเพราะว่าเราทำจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนวันนี้ก็น้ำลดเพราะว่าฝนไม่ตกถ้าฝนตกวันไหนน้ำก็จะขึ้นสูงค่ะขึ้นตามนี้นะไปดูข้างล่างนะ
ไปแล้วสวยงามมากน้ำตกสาลิกาค่อยเดินแล้วมันลื่นนะน้ำท่วมจนหอดที่เลยบอกที่อ๋อมันฝนตกเนาะอันนี้แถวนี้ก็ยังไม่ทำความสะอาดเพราะว่าเราต้องตรงนี้มันเป็นป่าไม้ไผ่บ้านเฮาเอิ้นตัวโจดบนต้นโจดเนาะที่ใต้ซอยกันเฮ็ดอ๋อสวยงามมากค่ะน้ำตกสาลิกาที่กำลังมีชื่อเสียงที่ชาวบ้านขอได้มาเที่ยวเข้าไปสันในบ่อสิเอาลงไปสันบ่ได้นี่เนาะที่บ่ล่มสิเวลาผ่านไปลงเที่ยวนะคะสวยงามมากค่ะน้ำตกสาลิกาถ้ามาจากโนนสะอาดก็ได้นะคะจากอุดรก็มาโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาดถ้ามาจากแก่นก็มาโนนสะอาดก็ได้มาอำเภอเขาชนกวางก็ได้เข้ามาจะมีถามว่าตำบลสมบูรณ์น้ำตกสาลิกาอยู่ที่ไหนมีคนรู้จักทั่วกันค่ะมากมายค่ะมีคนรู้จักขันเท่าจับถามได้มันจะดิ้นคนเบิงเวลาเดินมันก็
กล้องมันจะไม่สวย